config B สวัสดีครับวันนี้ config B เราจะพาไปดูใน component อีก component หนึ่งของ Cisco SD-WAN นั่นก็คือ component ของ vAnalytics นั่นเอง vAnalytics คืออะไรนะครับก็คือส่วนของการทำ report ที่ทำให้ report มันดูง่ายและเข้าใจดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามัน config ยังไงไปเลยครับในส่วนของ vAnalytics เนี่ยมันจะอยู่บนคลาวด์นะครับทาง vManage จะต้องส่งข้อมูลขึ้นไปอยู่ที่คลาวด์ก่อนนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องทำการ setting ตัว vAnalytics อยู่บน vManage ก่อนนะครับโดยการ enable ตัว vAnalytics และเราจะต้องใส่ตัว SSO username ซึ่งตัว SSO username เนี่ยจริงๆแล้วเราเอามาจากทาง Cisco นะครับเราทำการขอusername เข้ามาแล้วทาง Cisco จะให้มานะครับถ้ามี license จากนั้นเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ1วันนะครับเพื่อให้ vAnalytics เก็บข้อมูลเสร็จแล้วเราก็ค่อยกดไปที่ vAnalytics ขึ้นมาตอนนี้หน้าจอเราจะเห็นว่าเราเข้าไปสู่ vAnalytics เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าจอก็จะเห็นได้ว่าเราสามารถที่จะเห็น uptime ของตัวเราเตอร์ต่างๆครับซึ่งอาจจะปรับเป็น per day per week per month อะไรต่างๆนะครับมันก็จะเห็นว่าไซส์ในแต่ละไซส์เนี่ยมีการดาวยังเป็นยังไงบ้างนะครับอย่างยกตัวอย่างเนี่ยถ้าเราลองกดเข้าไปดูในไซส์ที่126กันนะครับมันก็จะเห็นว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์วันจันทร์แล้วก็วันเสาร์เนี่ยนะครับมันจะมีการดาวอยู่จำนวนเวลากี่นาทีก็จะเขียนมันหมดเลยถ้าลองคลิกไปที่ไซต์อื่นๆตัวสแตทในการดาวไทม์เนี่ยมันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับถ้าเราเลื่อนไปที่per month หรือว่า per week เนี่ยก็จะมีสแตทที่มากขึ้นเราสามารถดูได้เลยว่าไซต์เนี้ยแต่ละไซต์มีการดาวทั้งหมดเท่าไหร่นะครับเป็นกี่ครั้งแล้วก็ครั้งละกี่นาทีในส่วนของTunnel ก็เหมือนกันนะครับถ้าเราไปดูในของ Tunnel เนี่ยมันก็จะมีการโชว์มาว่าไซต์เนี้ยไอตัว Tunnel มีการดาวหรือเปล่านะครับแล้วก็ดาวเนี่ยมีกี่นาทีซึ่งจริงๆแล้ว Tunnel มันไม่ได้หมายความว่าตัว VH ตัวเราเตอร์เรามันจะดาวนะครับมันคือเป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนของ Tunnel ที่เชื่อมต่อระหว่างไซต์กับไซต์เนี่ยมันเชื่อมต่อกันไม่ได้นะครับมันดาวซึ่งอาจจะเป็น provider problem provider ปัญหา provider นั่นเองนะครับคราวนี้ถ้าเราลองมาดูถ้าเรามีหลาย provider เนี่ยให้บริการในส่วนของในส่วนของ WAN อยู่นะครับเราสามารถที่จะดู performance ของแต่ละ operator ได้เลยนะครับว่า operator เนี้ยในช่วงที่ผ่านมา1เดือนเนี่ยมันมีค่า loss latency หรือว่า delay เป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าที่อยู่ในรูปเนี่ยมันก็จะมีหลาย provider และมันมีกราฟให้เราเห็นว่าmaximum กับ minimum แล้วก็ average ส่วนใหญ่ค่า latency เราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าเราลองคลิกไปเนี่ยมันจะบอกไซส์เลยว่าไซส์เนี้ยนะครับมีค่าเฉลี่ยของ latency สูงที่สุดนะครับแล้วก็ตามลงมาเป็น top 10 หรือ top อะไรก็แล้วแต่ top 100ก็ได้นะครับเนี่ยมันก็จะเห็นอันนี้คือเป็น average ของ loss นะครับที่มีค่าสูงนะฮะเราสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้ว่า carrier ไหนนะครับพอคลิกมามันก็จะบอกไซส์เลยว่าไซส์ที่ใช้ carrier ตรงนี้อยู่เนี่ยมีไซส์อะไรบ้างนะครับแล้วก็แต่ละไซส์เนี่ยมีค่าเฉลี่ยของ performance ของ tunnel ของ carrier นั้นเนี่ยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเห็นในรูปก็คือไซส์ทางซ้ายมือสุดนะฮะมีค่าจิตเตอร์ที่สูงที่สุดนั่นเองนะครับนี่คือการดูคร่าวๆนะครับว่า performance ของ SD-WAN ของเราทั้ง carrier แล้วก็ทั้งตัว device เป็นยังไงบ้าง
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะดูในส่วนของแอปพลิเคชันได้ว่าแอปพลิเคชันอะไรบ้างที่วิ่งเข้ามาใน WAN Fabric ของเรานะครับถ้าเรากดไปดูที่เว็บเนี่ยมันจะบอกว่าในส่วนของเว็บเนี่ยมีประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับมีเว็บทราฟฟิกมี YouTube มี Facebook มี Google ต่างๆ แล้วเราค่อยๆกดลงไปดูมันจะบอกเป็น time series ของกราฟเลยว่าตอนนี้ YouTube ใช้นะครับใช้มากน้อยแค่ไหนในช่วงเวลาในแต่ละช่วงเวลาของวันนอกจากนั้นเราก็สามารถที่จะดูว่า utilization ของแต่ละ tunnel หรือว่าแต่ละ carrier เนี่ยนะครับมีเป็นยังไงบ้างในต่อไซต์ก็ได้หรือว่าต่อตัวอุปกรณ์ก็ได้นะครับก็จะมีตัวกราฟที่มันเป็นแจกแจงเอาไว้ให้เลยว่า utilization ประมาณนี้มีแอปพลิเคชันอะไรบ้างที่ใช้อยู่เยอะนะครับเราสามารถดูได้ตรงนี้เราจะดูในเป็น per router นะครับเราลองเข้าไปดูตรงนี้เราจะเห็นในส่วนของแอปพลิเคชัน QoE ก็คือ Quality of Experience นะครับคะแนนเต็มคือ10คะแนนเราจะได้ดูว่าในแต่ละแอปพลิเคชันของเราเนี่ยที่เราวิ่งผ่านแวนของเราเนี่ยมีแอปพลิเคชันไหนบ้างที่ Quality of Experience ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติไม่ค่อยดีเนี่ยเรายังสามารถที่จะซูมลงไปที่ไซต์ได้ว่าไซต์ไหนที่มันไม่ค่อยดีอย่างเช่นไซต์ที่เห็นอยู่นะครับมันก็จะเป็น average 9.6นะครับในส่วนของแอปพลิเคชันที่เป็น FaceTime นะครับพอเราดิวดาวลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเห็นเลยว่าช่วงไหนช่วงเวลาไหนของวันหรือว่าวันไหนเนี่ยนะครับตัว FaceTime Application เนี่ยมี Quality of Experience ตกลงมาเราก็จะไปดิวดาวต่อได้ว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับแอปพลิเคชันหรือว่าลิงก์ต่างๆบ้างนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับนอกจาก Network Performance Application Performance แล้วเรายังมีในส่วนของ Forecast คือเรายังสามารถที่จะใช้ V-Analytics เนี่ยมา Forecast ดูยกตัวอย่างนะครับเป็นพวก Utilization ของ Interface หรือว่าของ Link ของเรานั่นเองนะครับว่าในอนาคตอีก3เดือน6เดือนข้างหน้าเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มแบนด์วิดต์หรือเปล่านะครับอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยเราเห็นว่ามันมีการ forecast มาและเราจะเห็นได้ว่า TXRX ของเรานะครับการส่งข้อมูลทราฟฟิกใน3เดือนข้างหน้าเนี่ยมันเป็นยังไงถ้าเป็น6เดือนเราก็จะคลิกตรงนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราจะแพลนตัวลิงก์ capacity ของลิงก์ได้นะครับให้เหมาะสมตามที่เราต้องการนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ค่อนข้างมีประโยชน์ในการทำ planning ของตัว WAN network ด้วยนะครับตัว V-Analytics ก็จะมีลูกเล่นหลายๆลูกเล่นเลยที่เราจะสามารถเล่นกันได้นะครับก็เป็นประโยชน์ต่อคนใช้แน่นอนนะครับครับนั่นก็คือในส่วนของ V-Analytics หรือว่า Analytics Portion ของ Cisco SD-WAN Solution นะครับที่เราจะมาโชว์ให้ดูสำหรับวันนี้ Config B ก็คงจะลาเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีปัญหามีคำถามอยากจะรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ V-Analytics เนี่ยก็อย่าลืมกดพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ Config B สวัสดีครับ